สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อสิริมา อายุ 63 ปีแล้วค่ะ วันนี้อยากชวนเพื่อนๆวัยเกษียณหรือคนที่กำลังจะเกษียณมานั่งคุยกันแบบใกล้ชิดแต่เต็มไปด้วยพลังนะคะ เพราะเรื่องที่ฉันจะเล่ามันเปลี่ยนชีวิตฉันจากหน้ามือเป็นหลังมือ และฉันเชื่อว่ามันจะจุดไฟในใจคุณได้แน่นอน ฉันเป็นช่างเย็บผ้าทุกวันนี้ยังรับงานเล็กๆน้อยๆเย็บชุดให้ลูกค้าเพราะยังรักการได้จับเข็มกับได้อยู่ค่ะงานเย็บผ้ามันสอนฉันเยอะเลยนะคะว่าทุกตะเข็บต้องตั้งใจถ้าพลาดนิดเดียวชุดทั้งชุดอาจเสียได้ชีวิตเราก็เหมือนกันถ้าไม่ตั้งใจเย็บความฝันให้ดีอนาคตอาจขาดได้เหมือนกันเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากคลิปของช่องบันดิตาพานจันทร์ที่พูดถึงกับดักความคิดที่ขังเราไว้กับความยากลำบากดูแล้วฉันรู้สึกเหมือนมีคนมาตีเข่าฉันดังเป๊ะมันเหมือนมีคนถือกระจกมาส่องให้เห็นว่าที่ผ่านมาฉันปล่อยให้ความคิดผิดๆควบคุมชีวิตมานานเกินไปเลยอยากหยิบมาเล่าในมุมของสิริมาให้ทุกคนฟังแบบอบอุ่นและมีรอยยิ้มค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องเล่าของฉันมีประโยชน์ช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างคลิปนะคะเงินทุกบาทจะช่วยให้ฉันมีแรงเล่าเรื่องดีๆต่อไปขอบคุณช่องบันดิตาพานจันทร์ที่จุดไอเดียให้ฉันมีเรื่องมาแบ่งปันด้วยค่ะลองนึกภาพตามฉันนะคะสมัยฉันเย็บผ้าทั้งวันทั้งคืนฉันฝันว่าวัยเกษียณจะเป็นแบบในละครนั่งจิบชามองสวนดอกไม้เงินไหลมาเหมือนน้ำตกมีเวลานั่งคุยกับเพื่อนๆหรือไปเดินตลาดแบบไม่ต้องกังวลแต่ความจริงมันตบหน้าฉันดังเพี้ยฉันตื่นมาเจอบัญชีที่แทบร้องไห้เงินเก็บแทบไม่มีเพราะฉันติดกับดักความคิดเดิมๆที่ทำให้ชีวิตวนลูปอยู่ที่ความจนฉันเคยคิดว่าเงินน้อยจะเก็บอะไรได้หรือเดี๋ยวค่อยเก็บตอนได้งานใหญ่แต่ยิ่งคิดแบบนั้นชีวิตยิ่งเหมือนผ้าที่เย็บไม่เสร็จสวยแค่ครึ่งเดียววันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังว่าฉันเปลี่ยนจากช่างเย็บผ้าที่กลัวการดูบัญชีกลายมาเป็นคนที่กอดเงินเก็บได้แน่นๆได้ยังไงด้วย12ข้อคิดที่เต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจมันเหมือนการเย็บชุดชีวิตใหม่ที่ฉันอยากให้คุณลองเย็บไปพร้อมกันถ้าคุณเริ่มตื่นเต้นแล้วลองพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าป้าสิริมาแล้วมาเย็บเรื่องราวชีวิตใหม่ไปด้วยกันเลยค่ะคุณเคยฝันถึงวัยเกษียณแบบไหนบ้างลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันอยากรู้จริงๆจะได้ช่วยกันออกแบบชีวิตให้สวยยิ่งขึ้นเอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้คุยกันถึงความฝันวัยเกษียณที่ฉันเคยหวังว่าจะเป็นแบบในละครนั่งจิบชามองสวนดอกไม้แต่ความจริงกลับตบหน้าฉันดังเพี้ยวันนี้ฉันจะเริ่มเล่าให้ฟังว่าฉันเปลี่ยนจากช่างเย็บผ้าที่กลัวดูบัญชีกลายมาเป็นคนที่กอดเงินเก็บได้แน่นๆได้ยังไงด้วย12ข้อคิดที่เหมือนตะเข็บแต่ละเส้นช่วยเย็บชุดชีวิตใหม่ให้แข็งแรงและสวยงามวันนี้เราจะเริ่มที่4ข้อคิดแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนวิธีคิดของฉันไปเลยลองจับเข็มกับได้ในใจแล้วมาเย็บไปพร้อมฉันนะคะข้อที่1ใช้เงินก่อนเก็บเพราะกลัวไม่มีเงินเดือนสมัยฉันยังเย็บผ้าเต็มตัวทุกครั้งที่ได้เงินจากลูกค้าฉันรู้สึกเหมือนได้ผ้าไหมชั้นดีมาสอยฉันจะรีบเอาเงินนั้นไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเช่นซื้อขนมมาแบ่งกับเพื่อนบ้านหรือไปกินร้านอาหารที่ลูกค้าชวนปลอบใจตัวเองว่าเหนื่อยนั่งจักรมาทั้งวันขอรางวัลหน่อยขำๆนะคะฉันคงเป็นแชมป์ซื้อของปลอบใจตัวเองจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งฉันได้เงิน 5,000 บาทจากงานเย็บชุดเจ้าสาวฉันดีใจมากเอาไปซื้อของตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆเช่นโหลแก้วสวยๆกับผ้าม่านใหม่คิดว่าแค่นี้ไม่เป็นไรแต่พอถึงสิ้นเดือน
ฉันพบว่าเงินเหลือแค่ไม่กี่ร้อยบาทต้องนั่งจักเย็บผ้าต่อทั้งที่ปวดหลังรางวัลที่ฉันคิดว่าทำให้มีความสุขมันเหมือนได้เก่าที่ขาดง่ายค่อยๆรื้ออนาคตฉันไปทีละนิดฉันนั่งนิ่งๆข้างจักเย็บผ้ามองเข็มกับด้ายที่วางอยู่แล้วถามใจตัวเองว่าถ้าปิดตาแล้วนึกถึงตัวเองในอีก10 ปีฉันอยากเห็นตัวเองยิ้มกว้างมีเงินเก็บให้อุ่นใจหรือนั่งกังวลว่ารายได้จากงานเย็บผ้าจะพอถึงสิ้นเดือนคำถามนี้มันเหมือนจุดตะเกียงในใจฉันเลยค่ะฉันตัดสินใจเปลี่ยนเริ่มจากเก็บก่อนใช้วันแรกที่ฉันโอนเงิน 10% จากค่าจ้างเย็บผ้าเข้าบัญชีออมทรัพย์ฉันรู้สึกเหมือนยกจักรหนักๆออกจากอกตอนนั้นฉันเก็บได้แค่500 บาทจากงานเย็บชุดแต่แค่เห็นยอดในบัญชีเพิ่มขึ้นฉันยิ้มกว้างเหมือนได้เย็บชุดสวยสำเร็จฉันเริ่มตั้งกฎง่ายๆว่าทุกครั้งที่ได้เงินต้องแบ่งเก็บก่อนแม้จะแค่100 บาทก็ยังดีมันเหมือนเย็บตะเข็บเล็กๆที่ค่อยๆทำให้ชุดชีวิตแข็งแรงขึ้นลองนึกดูนะคะถ้าคุณได้เงินก้อนหนึ่งไม่ว่าจะจากงานประจำงานเสริมหรืออะไรก็ตามคุณจะเก็บก่อนหรือใช้ก่อนถ้ามีไอเดียเช่นเก็บกี่เปอร์เซ็นต์หรือมีวิธีเก็บเงินแบบไหนที่ได้ผลลองแชร์ในคอมเมนต์ให้ฉันอ่านหน่อยนะคะจะได้ช่วยกันเย็บตะเข็บแรกให้แข็งแรงคุณเคยมีโมเมนต์ที่อยากให้ตัวเองเก็บเงินมากกว่านี้ไหมเล่าให้ฉันฟังหน่อยฉันอยากรู้จริงๆข้อที่2ติดกับดักความสุขชั่วคราวฉันเคยเป็นแบบนี้เลยค่ะเห็นกาแฟแก้วละ120 บาทในร้านแถวบ้านก็คิดว่าซื้อเถอะไม่แพงหรือเห็นผ้าสวยๆลดราคาในตลาดก็ซื้อมาทั้งที่ตู้ที่บ้านล้นแล้วขำๆนะคะฉันคงได้รางวัลแชมป์ซื้อของแห่งชาติไปแล้วจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งฉันซื้อผ้าลายดอกสวยๆมาด้วยความตื่นเต้นราคาแค่200 บาทคิดว่าจะเอามาเย็บชุดใส่เองแต่สุดท้ายมันนอนอยู่ในตู้เป็นปีเพราะไม่มีเวลาเย็บฉันยังจำความรู้สึกเสียดายตอนนั้นได้เลยเงินที่จ่ายไปกลายเป็นแค่ผ้าที่กองทับกันในตู้ฉันนั่งมองจากเย็บผ้าตัวเก่าแล้วถามใจตัวเองว่าความสุขแท้คืออะไรฉันพบว่ามันไม่ใช่กาแฟที่ดื่มแล้วหายใน5 นาทีหรือผ้าที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ฉันลองคำนวณเล่นๆถ้าซื้อกาแฟวันละแก้ว30 วันเท่ากับ 3,600 บาทถ้าเอาเงินนั้นไปเก็บหรือลงทุนมันจะเย็บชุดชีวิตสวยๆได้ขนาดไหนฉันเริ่มเปลี่ยนมุมมองว่าทุกบาทที่ใช้ต้องมีค่าในระยะยาวฉันตั้งเป้าหมายใหญ่อยากมีเงินเก็บ1 ล้านใน5 ปีมันอาจฟังดูไกลแต่ฉันบอกตัวเองว่าทุกตะเข็บเล็กๆจะพาฉันไปถึงเป้าได้ฉันเริ่มลดการซื้อของที่ให้ความสุขแค่ชั่วคราวเช่นแทนที่จะซื้อกาแฟทุกวันฉันชงกาแฟที่บ้านแล้วเอาเงินที่เหลือไปหยอดกระปุกมันเหมือนเย็บตะเข็บที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆลองนึกภาพตามฉันสิคะคุณกำลังนั่งในบ้านที่เงียบสงบเงินในบัญชีเพียงพอให้คุณใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลไม่ต้องนั่งจักจนดึกเพื่อหาเงินเพิ่มคุณรู้สึกเบาสบายแค่ไหนถ้าคุณเคยติดกับดักความสุขชั่วคราวแบบฉันเช่นซื้อของลดราคากินของแพงเพื่อปลอบใจหรือซื้ออะไรที่ไม่ได้ใช้ลองเล่าในคอมเมนต์นะคะว่ามันคืออะไรฉันอยากรู้จริงๆจะได้ช่วยกันตัดได้เก่าๆออกไปแล้วเย็บความสุขที่ยั่งยืนขึ้นมาคุณมีเป้าหมายใหญ่แบบไหนที่อยากเย็บให้สำเร็จบ้างแชร์หน่อยนะคะข้อที่3ไม่กล้าดูบัญชีเพราะกลัวเจอความจริงฉันเคยกลัวการเปิดแอปธนาคารมากค่ะเหมือนกลัวเจอผ้าขาดที่เย็บยังไงก็ไม่สวยทุกครั้งที่เห็นยอดเงิน
ฉันรู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว เหมือนช่างเย็บผ้าที่ตัดชุดผิดทรง ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ฉันหลบหน้าแอปธนาคารเป็นเดือน เพราะกลัวเห็นยอดที่ลดลงเรื่อยๆ หลังจากจ่ายค่าน้ำไฟ ค่าอาหาร และของจุกจิก ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเย็บชุดที่รุ่ยไปเรื่อยๆ แต่ฉันค้นพบว่า การหนีความจริงมันเหมือนหนีเงาตัวเอง ยิ่งหนียิ่งเจ็บ ฉันนั่งมองเข็มกลับได้ที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วบอกตัวเองว่า สิริมาเธอต้องกล้า ถ้าไม่ส่องกระจกเธอจะรู้ได้ยังไงว่าชุดชีวิตมันขาดตรงไหน ฉันเริ่มจดรายรับรายจ่ายทุกวัน ง่ายๆเลยค่ะ ฉันใช้สมุดเล่มเล็กที่เคยจดแพทเทิร์นชุด เขียนว่า วันนี้ซื้ออะไรใช้ไปเท่าไหร่ได้เงินจากงานเย็บมาเท่าไหร่ วันแรกที่จด ฉันตกใจที่เห็นว่าเงิน200 บาทหมดไปกับกาแฟและขนมระหว่างไปส่งชุดให้ลูกค้า สิ้นเดือนฉันนั่งดูสมุด มันเหมือนได้เห็นผ้าผืนใหญ่ที่ฉันเย็บผิดไปหลายจุด ฉันพบว่าเงินส่วนใหญ่ไปกับของเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็น เช่นขนมในร้านสะดวกซื้อ หรือของตกแต่งบ้านที่ซื้อเพราะลดราคา แต่แทนที่จะโทษตัวเอง ฉันเลือกเย็บตะเข็บใหม่ เริ่มลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินให้ได้มากขึ้น การจดบัญชีทำให้ฉันรู้ว่า ฉันสามารถควบคุมเงินได้ ถ้าแค่กล้ามองมัน ลองคิดดูนะคะ คุณกล้าดูบัญชีตัวเองบ่อยแค่ไหน ถ้าคุณเคยกลัวเหมือนฉัน หรือมีเคล็ดลับ เช่นจดบัญชียังไงให้ง่าย หรือครั้งแรกที่ส่องบัญชีแล้วเจอยอดอะไร ลองแชร์ในคอมเมนต์ให้ฉันฟังหน่อย ฉันจะได้เอาไปปรับใช้บ้าง แล้วเราจะช่วยกันเย็บชุดชีวิตให้แป๊ะ คุณเคยเจออะไรในบัญชีที่ทำให้ตกใจบ้าง เล่าให้ฉันฟังนะคะ ข้อที่ 4 คิดว่าเดี๋ยวรวยก่อนแล้วค่อยวางแผน ฉันเคยคิดแบบนี้เลยค่ะ รอได้งานเย็บผ้าใหญ่ๆก่อนรอเงินก้อนจากลูกค้าคนนั้นคนนี้ก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่ความจริงมันเหมือนรอฝนตกในทะเลทราย ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ลูกค้าสัญญาจะจ้างเย็บชุดใหญ่สำหรับงานแต่ง ฉันดีใจมาก คิดว่าจะได้เงินก้อนโต เลยใช้เงินที่มีอยู่ไปซื้อของล่วงหน้า เช่นซื้อได้สีพิเศษ และเครื่องประดับเล็กๆสำหรับชุด แต่สุดท้ายโปรเจกต์นั้นล่ม ลูกค้ายกเลิก ฉันรอเกอร์ และเงินที่หวังไว้ก็ไม่มา ฉันนั่งมองได้ที่ซื้อมาด้วยความเสียดาย รู้สึกเหมือนเย็บชุดครึ่งกลางแล้วต้องทิ้ง ฉันค้นพบว่า คนที่รวยจริง เขาวางแผนตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลย ฉันอ่านเจอคำพูดหนึ่งในหนังสือที่ยืมจากเพื่อนว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายแต่วิธีคิดคือเข็มที่เย็บอนาคต มันจริงมากๆค่ะลองนึกถึงเมล็ดพืชเล็กๆที่คุณปลูกวันนี้ ถ้ารดน้ำทุกวันมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาคุณในวันหน้า ฉันเริ่มวางแผนง่ายๆแบ่งเงินเป็น3 ส่วน 50% ค่าใช้จ่าย เช่นค่ากินค่าน้ำไฟค่าซื้อได้ 30% เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ และ 20% ลงทุนในกองทุนรวมที่เพื่อนช่างเย็บคนหนึ่งแนะนำ ตอนแรกฉันกลัวมาก เพราะไม่เคยลงทุนมาก่อน กลัวเงินหายเหมือนผ้าที่ตัดผิด แต่พอเริ่มทำ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นช่างเย็บผ้ามืออาชีพที่เย็บชีวิตตัวเอง ข้อที่ 4 คิดว่าเดี๋ยวรวยก่อนแล้วค่อยวางแผน ฉันเคยคิดแบบนี้เลยค่ะ รอได้งานเย็บผ้าใหญ่ๆก่อนรอเงินก้อนจากลูกค้าคนนั้นคนนี้ก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่ความจริงมันเหมือนรอฝนตกในทะเลทราย ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ลูกค้าสัญญาจะจ้างเย็บชุดใหญ่สำหรับงานแต่ง ฉันดีใจมาก คิดว่าจะได้เงินก้อนโต เลยใช้เงินที่มีอยู่ไปซื้อของล่วงหน้า เช่นซื้อได้สีพิเศษ และเครื่องประดับเล็กๆสำหรับชุด แต่สุดท้ายโปรเจกต์นั้นล่ม ลูกค้ายกเลิก ฉันรอเกอร์ และเงินที่หวังไว้ก็ไม่มา
ฉันนั่งมองได้ที่ซื้อมาด้วยความเสียดาย รู้สึกเหมือนเย็บชุดครึ่งกลางแล้วต้องทิ้ง ฉันค้นพบว่า คนที่รวยจริง เขาวางแผนตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลย ฉันอ่านเจอคำพูดหนึ่งในหนังสือที่ยืมจากเพื่อนว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายแต่วิธีคิดคือเข็มที่เย็บอนาคต มันจริงมากๆค่ะ ลองนึกถึงเมล็ดพืชเล็กๆที่คุณปลูกวันนี้ ถ้ารดน้ำทุกวัน มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาคุณในวันหน้า ฉันเริ่มวางแผนง่ายๆ แบ่งเงินเป็น3 ส่วน 50% ค่าใช้จ่าย เช่นค่ากินค่าน้ำไฟค่าซื้อได้ 30% เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ และ 20% ลงทุนในกองทุนรวมที่เพื่อนช่างเย็บคนหนึ่งแนะนำ ตอนแรกฉันกลัวมาก เพราะไม่เคยลงทุนมาก่อน กลัวเงินหายเหมือนผ้าที่ตัดผิด แต่พอเริ่มทำ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นช่างเย็บผ้ามืออาชีพที่เย็บชีวิตตัวเอง ข้อที่ 4 คิดว่าเดี๋ยวรวยก่อนแล้วค่อยวางแผน ฉันเคยคิดแบบนี้เลยค่ะ รอได้งานเย็บผ้าใหญ่ๆก่อนรอเงินก้อนจากลูกค้าคนนั้นคนนี้ก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่ความจริงมันเหมือนรอฝนตกในทะเลทราย ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ลูกค้าสัญญาจะจ้างเย็บชุดใหญ่สำหรับงานแต่ง ฉันดีใจมาก คิดว่าจะได้เงินก้อนโต เลยใช้เงินที่มีอยู่ไปซื้อของล่วงหน้า เช่นซื้อได้สีพิเศษ และเครื่องประดับเล็กๆสำหรับชุด แต่สุดท้ายโปรเจกต์นั้นล่ม ลูกค้ายกเลิก ฉันรอเกอร์และเงินที่หวังไว้ก็ไม่มา ฉันนั่งมองได้ที่ซื้อมาด้วยความเสียดาย รู้สึกเหมือนเย็บชุดครึ่งกลางแล้วต้องทิ้ง ฉันค้นพบว่า คนที่รวยจริง เขาวางแผนตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลย ฉันอ่านเจอคำพูดหนึ่งในหนังสือที่ยืมจากเพื่อนว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายแต่วิธีคิดคือเข็มที่เย็บอนาคต มันจริงมากๆค่ะ ลองนึกถึงเมล็ดพืชเล็กๆที่คุณปลูกวันนี้ ถ้ารดน้ำทุกวัน มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาคุณในวันหน้า ฉันเริ่มวางแผนง่ายๆ แบ่งเงินเป็น3 ส่วน 50% ค่าใช้จ่าย เช่นค่ากินค่าน้ำไฟค่าซื้อได้ 30% เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ และ 20% ลงทุนในกองทุนรวมที่เพื่อนช่างเย็บคนหนึ่งแนะนำ ตอนแรกฉันกลัวมาก เพราะไม่เคยลงทุนมาก่อน กลัวเงินหายเหมือนผ้าที่ตัดผิด แต่พอเริ่มทำ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นช่างเย็บผ้ามืออาชีพที่เย็บชีวิตตัวเอง เอาล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่เราเย็บตะเข็บแรกๆไปแล้ว 4 ข้อคิดที่ช่วยให้ฉันเริ่มควบคุมเงินและความคิดได้ดีขึ้น วันนี้เราจะมาเย็บต่อกับข้อคิดที่ 5-8 ซึ่งเป็นเหมือนตะเข็บที่ทำให้ชุดชีวิตของฉันแข็งแรงและสวยงามยิ่งขึ้น ฉันสิริมาช่างเย็บผ้าวัย 63 ปี อยากชวนคุณจับเข็มกับด้ายในใจ แล้วมาเย็บชุดชีวิตใหม่ไปด้วยกัน 4 ข้อคิดนี้จะช่วยให้คุณเห็นว่า ชีวิตวัยเกษียณของเราสามารถออกแบบได้ ถ้าเรากล้าลงมือเย็บ ลองมาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันเคยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนบ้านโพสต์รูปเที่ยวเมืองนอก หรือลูกค้าคนหนึ่งมาในชุดสวยๆพร้อมกระเป๋าแบรนด์เนม ฉันรู้สึกว่าชีวิตตัวเองช่างจืดชืดขำๆนะคะ ฉันแทบจะจองตั๋วไปยุโรปทั้งที่เงินในบัญชีมีแค่ค่าซื้อได้จำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ฉันเห็นเพื่อนช่างเย็บคนหนึ่งโพสต์รูปบ้านใหม่ที่เพิ่งผ่อนเสร็จ ฉันนั่งมองจากเย็บผ้าของตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนชุดชีวิตฉันมันเก่าและขาด ฉันเริ่มคิดว่าทำไมสิริมาถึงไม่มีชีวิตแบบนั้นบ้าง ความรู้สึกนั้นมันหนักมากค่ะ เหมือนมีได้พันกันยุ่งอยู่ในใจ แต่แล้วฉันนั่งมองผ้าที่เย็บค้างไว้ และถามใจตัวเองว่า ความสุขแท้อยู่ที่ไหน ฉันพบว่า มันไม่ได้อยู่ที่การโพสต์รูปให้คนอื่นเห็น หรือการมีของแพงเหมือนคนอื่น ฉันเริ่มเปลี่ยนมุมมอง
เปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานแทนที่จะเทียบกับคนอื่นฉันถามตัวเองว่าสิริมาวันนี้เธอเก็บเงินได้มากกว่าเมื่อวานหรือเปล่าเธอเย็บชุดให้ลูกค้าได้ดีขึ้นไหมคำถามง่ายๆพวกนี้ทำให้ฉันมีพลังมากขึ้นเหมือนเย็บตะเข็บที่แข็งแรงขึ้นทุกวันฉันจำได้ว่าวันหนึ่งฉันเก็บเงินได้200 บาทจากงานเย็บผ้าเล็กๆและรู้สึกภูมิใจมากเพราะเมื่อวานฉันเก็บได้แค่100 บาทมันเหมือนได้เย็บชุดใหม่ให้ตัวเองทีละนิดการหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้ฉันโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นฉันเริ่มตั้งเป้าเล็กๆเช่นเก็บเงินให้ได้ 5,000 บาทใน3 เดือนแทนที่จะฝันถึงบ้านใหญ่แบบเพื่อนลองนึกภาพตามฉันสิคะคุณกำลังนั่งมองเงินเก็บที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นในบัญชีคุณรู้สึกภูมิใจที่เย็บชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นคุณรู้สึกเบาและมีความสุขแค่ไหนถ้าคุณเคยเปรียบเทียบตัวเองกับใครเช่นเห็นเพื่อนซื้อของแพงแล้วรู้สึกยังไงหรืออยากมีชีวิตแบบใครลองเล่าในคอมเมนต์นะคะฉันอยากรู้จริงๆแล้วเราจะช่วยกันเย็บชุดชีวิตให้สวยในแบบของเราคุณมีเป้าเล็กๆอะไรที่อยากทำให้สำเร็จบ้างแชร์หน่อยคะข้อที่ 6 ไม่ลงทุนในความรู้เรื่องการเงินฉันเคยคิดว่าการเงินมันซับซ้อนเกินไปเหมือนต้องเย็บชุดเจ้าสาวด้วยมือเปล่าคำๆนะคะฉันแทบจะโยนจากทิ้งถ้าต้องเรียนเรื่องหุ้นหรือกองทุนจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเพื่อนช่างเย็บคนหนึ่งชวนไปฟังสัมมนาการเงินฉันปฏิเสธทันทีบอกว่าฉันเย็บผ้าก็พอแล้วเรื่องเงินมันยากเกินแต่ความจริงคือฉันกลัวว่าเรียนแล้วจะไม่เข้าใจกลัวเสียเวลาแต่ยิ่งฉันหนีความรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอมันยิ่งตามหลอกฉันเหมือนเย็บชุดโดยไม่มีแพทเทิร์นทำไปก็เสียของวันหนึ่งฉันนั่งมองได้ที่พันกันยุ่งแล้วบอกตัวเองว่าสิริมาถ้าไม่เรียนรู้เธอจะเย็บชีวิตได้ยังไงฉันเริ่มจากเล็กๆอ่านหนังสือง่ายๆเช่นพ่อรวยสอนลูกที่ยืมมาจากเพื่อนฉันอ่านทีละหน้าบางคำศัพท์ก็ไม่เข้าใจแต่ฉันจดไว้แล้วค่อยๆไปหาความหมายฉันรู้สึกเหมือนโลกสว่างขึ้นเหมือนมีคนสอนวิธีร้อยได้เข็มให้ถูกต้องฉันเริ่มดู YouTube เกี่ยวกับการเงินเช่นช่องที่สอนวิธีเก็บเงินหรือลงทุนแบบง่ายแล้วจดโน้ตไว้ในสมุดที่เคยจดแพทเทิร์นชุดวันนี้ฉันลงทุนในกองทุนรวมเล็กๆเริ่มจากแค่ 1,000 บาทและมันงอกเงยเหมือนผ้าที่ฉันเย็บอย่างตั้งใจการเรียนรู้เรื่องเงินทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องเป็นนักการเงินถึงจะจัดการเงินได้แค่รู้พื้นฐานก็เหมือนมีเข็มดีๆในมือคุณเคยเรียนรู้เรื่องการเงินจากแหล่งไหนบ้างถ้ามีช่อง YouTube หนังสือหรือพอดแคสต์ดีๆที่คุณเจอหรือเคยกลัวเรื่องการเงินเหมือนฉันลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันจะได้ไปตามดูบ้างแล้วเราจะได้เย็บความรู้ไปด้วยกันคุณอยากเรียนรู้เรื่องเงินด้านไหนเป็นพิเศษบ้างเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะข้อที่ 7 ใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้ลำบากแทนที่จะสร้างอนาคตฉันเคยเลือกงานเย็บผ้าที่สบายๆขอแค่เงินพอใช้ไม่ต้องเหนื่อยมากฉันจำได้ว่าเคยมีโอกาสรับงานเย็บชุดใหญ่ที่ต้องส่งออกแต่ฉันปฏิเสธเพราะกลัวเหนื่อยกลัวทำไม่ทันฉันคิดว่าแค่เย็บชุดเล็กๆไปวันๆก็พอแล้วแต่10 ปีผ่านไปฉันยังนั่งอยู่ที่เดิมเงินเก็บก็ไม่เพิ่มเหมือนเย็บชุดเดิมซ้ำๆไม่เคยได้ลองทรงใหม่ฉันนั่งมองจากเย็บผ้าแล้วรู้สึกเสียดายโอกาสที่ฉันปล่อยไปความรู้สึกนั้นมันเหมือนมีผ้าสวยอยู่ในมือแต่ไม่กล้าตัดฉันพบว่าชีวิตคือการเติบโตไม่ใช่การอยู่นิ่งฉันเริ่มมองหางานเสริมเล็กๆน้อยๆเช่นขายกระเป๋าผ้าที่ฉันเย็บเองในตลาดนัดวันหยุด
ครั้งแรกที่ตั้งโต๊ะขายฉันตื่นเต้นมากแต่ก็กลัวว่าไม่มีคนซื้อแต่ผลลัพธ์คือฉันขายได้2 ใบได้เงิน300 บาทเงินก้อนนั้นอาจดูเล็กแต่สำหรับฉันมันเหมือนตะเข็บใหม่ที่เย็บอนาคตฉันเอาเงินนั้นไปหยอดบัญชีออมทรัพย์และเริ่มวางแผนว่าจะขยายงานเสริมนี้ยังไงอาจจะลองขายออนไลน์หรือรับเย็บกระเป๋าให้ลูกค้าประจำมันทำให้ฉันมีรายได้เพิ่มและรู้สึกว่าเย็บชีวิตตัวเองได้กว้างขึ้นลองนึกภาพคุณในอีก5 ปีคุณอยากเป็นคนที่ยังกังวลเรื่องเงินหรือคนที่มีอิสรภาพใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นถ้าคุณอยากลองทำอะไรใหม่ๆเพื่ออนาคตเช่นงานเสริมที่สนใจหรือเป้าหมายที่อยากลองเช่นอยากลองขายของหรือเรียนทักษะใหม่ลองเล่าในคอมเมนต์นะคะฉันอยากได้แรงบันดาลใจจากคุณด้วยคุณเคยปฏิเสธโอกาสไหนแล้วเสียดายบ้างแชร์ให้ฉันฟังหน่อยค่ะข้อที่8ไม่กล้าเปลี่ยนเพราะกลัวเจ็บตัวฉันเคยกลัวการเปลี่ยนแปลงมากค่ะกลัวลงทุนแล้วเสียกลัวเก็บเงินแล้วอดสนุกกลัวลองอะไรใหม่ๆแล้วล้มเหมือนกลัวตัดผ้าผิดแล้วต้องเริ่มใหม่ทั้งผืนจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเพื่อนชวนฉันลงทุนในกองทุนรวมฉันปฏิเสธทันทีบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้กลัวเงินหายแต่พอเวลาผ่านไปฉันเห็นเพื่อนคนนั้นมีเงินปันผลจากกองทุนใช้ไปเที่ยวกับครอบครัวฉันนั่งมองจากเย็บผ้าแล้วรู้สึกเสียดายฉันพบว่าความเจ็บเล็กๆจากการลองมันดีกว่าความเจ็บใหญ่จากการอยู่นิ่งฉันตัดสินใจเริ่มจากเล็กๆลงทุนในกองทุนรวมที่ความเสี่ยงต่ำเริ่มจากแค่ 1,000 บาทฉันจำได้ว่าวันที่กดยืนยันการลงทุนใจเต้นแรงมากกลัวเงินจะหายแต่ฉันบอกตัวเองว่าสิริมาถ้าไม่ลองเธอจะรู้ได้ยังไงฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดเช่นครั้งแรกที่ลงทุนฉันเลือกกองทุนที่ไม่เหมาะกับตัวเองผลตอบแทนน้อยแต่ฉันไม่ยอมแพ้ไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วปรับใหม่ตอนนี้กองทุนของฉันเริ่มงอกเงยมันเหมือนเย็บตะเข็บแรกที่อาจไม่แป๊ะแต่ยิ่งเย็บยิ่งสวยคุณกลัวอะไรที่ขวางไม่ให้คุณเปลี่ยนเช่นกลัวลงทุนกลัวลองงานใหม่หรือกลัวเสียเวลาลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันจะได้ส่งกำลังใจให้แล้วเราจะลองเย็บตะเข็บใหม่ไปด้วยกันคุณเคยลองอะไรใหม่ๆแล้วได้ผลยังไงบ้างเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนเราได้เย็บตะเข็บไปแล้ว8 ข้อคิดที่ช่วยให้ฉันสิริมาช่างเย็บผ้าวัย63 ปีเริ่มเห็นชุดชีวิตที่แข็งแรงและสวยงามขึ้นตั้งแต่การเก็บเงินก่อนใช้ไปจนถึงการกล้าลองอะไรใหม่ๆวันนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยข้อคิดที่9 ถึง 12ซึ่งเป็นเหมือนตะเข็บสุดท้ายที่ทำให้ชุดชีวิตของฉันสมบูรณ์4 ข้อคิดนี้ไม่ใช่แค่การเย็บให้จบแต่เป็นการเย็บให้สวยงามและมั่นคงสำหรับวัยเกษียณฉันอยากชวนคุณจับเข็มกับด้ายในใจแล้วมาเย็บให้จบสวยๆไปด้วยกันถ้าพร้อมแล้วมาลงมือเลยค่ะข้อที่9ทำงานหนักเพื่อคนอื่นแต่ไม่เพื่อตัวเองฉันเคยทุ่มเทให้งานเย็บผ้าจนลืมตัวเองเลยค่ะเย็บชุดให้ลูกค้าดึกดื่นบางครั้งตี 2ยังนั่งจักอยู่เพราะอยากให้ชุดออกมาสวยสมใจลูกค้าจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งลูกค้าขอให้เย็บชุดด่วนสำหรับงานแต่งภายใน3 วันฉันนอนแทบไม่หลับทำงานจนปวดหลังปวดตาแต่พอส่งชุดเสร็จลูกค้ายิ้มแย้มบอกว่าป้าสิริมาเย็บชุดนี้สวยมากฉันดีใจจนลืมเหนื่อยแต่พอกลับมานั่งที่บ้านเงียบมองจักเย็บผ้าฉันรู้สึกเหมือนชุดชีวิตของฉันมันขาดฉันเย็บชุดสวยๆให้คนอื่น
แต่ไม่เคยเย็บอะไรให้อนาคตตัวเองเลย วันนั้นฉันนั่งมองเข็มกับได้ที่วางเกลื่อน แล้วถามใจตัวเองว่าซิริมาเธอเกิดมาเพื่ออะไร เย็บชุดให้คนอื่นไปจนตายหรือเย็บอนาคตให้ตัวเองด้วย ฉันพบว่าเราเกิดมาเพื่อตัวเราเองด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ ฉันเริ่มแบ่งเวลา1 ชั่วโมงต่อวันเพื่อตัวเอง ฉันจำได้ว่าเดือนแรก ฉันใช้เวลา1 ชั่วโมงทุกเย็นนั่งจดเป้าหมาย อยากมีเงินเก็บ50,000 บาทใน1 ปี ฉันเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินที่ยืมจากเพื่อนบ้าน และจดโน้ตในสมุดที่เคยจดแพทเทิร์นชุด มันเหมือนหยุดจากสักพัก แล้วเย็บชุดให้ตัวเองบ้าง ฉันยังเริ่มนั่งคุยกับตัวเองว่า อยากให้ชีวิตวัยเกษียณเป็นยังไง อยากมีเงินพอไปเที่ยวกับเพื่อน หรือแค่มีเงินกินข้าวดีๆโดยไม่ต้องกังวล การให้เวลากับตัวเองทำให้ฉันรู้ว่า ฉันมีค่า และเวลาของฉันก็มีค่าเหมือนผ้าผืนสวยที่ต้องใช้ให้คุ้ม ลองนึกภาพตามฉันสิคะ คุณกำลังนั่งในห้องเงียบๆ มีเวลาให้ตัวเอง วางแผนชีวิตที่อยากมี คุณรู้สึกสงบและมั่นใจแค่ไหน ถ้าคุณเคยทุ่มเทให้งานหรือคนอื่นจนลืมตัวเอง เช่นทำงานหนักเพื่อครอบครัว หรือเพื่อลูกค้าแบบฉัน หรือมีวิธีแบ่งเวลาให้ตัวเอง เช่นทำอะไรเพื่ออนาคตบ้าง ลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะ ฉันอยากรู้จริงๆ แล้วเราจะช่วยกันเย็บชุดชีวิตให้สมบูรณ์ คุณให้เวลากับตัวเองวันละกี่นาที หรืออยากเริ่มทำอะไรเพื่อตัวเองเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะ ข้อที่ 10 คิดว่าการเก็บเงินคือการอด ฉันเคยรู้สึกว่าการเก็บเงินคือการลงโทษตัวเอง เหมือนต้องตัดผ้าชิ้นโปรดทิ้งเพื่อประหยัดคำๆนะคะ ฉันเคยคิดว่า ถ้าเก็บเงินเยอะๆ ฉันจะไม่มีเงินไปกินของอร่อย หรือซื้อของที่ชอบ จำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ฉันไปเดินตลาดนัดแล้วเจอร่มลายดอกไม้สวยๆราคา300 บาท ฉันอยากซื้อมาก แต่คิดว่า เก็บเงินดีกว่า เลยเดินผ่านไป วันนั้นฉันหงุดหงิดทั้งวัน คิดว่าเก็บเงินมันทำให้ชีวิตจืดชืด เหมือนต้องใส่ชุดเก่าๆไปตลอด แต่ตอนนี้ฉันมองต่างออกไป ฉันเห็นว่าการเก็บเงินคือการเย็บอิสรภาพ ทุกบาทที่เก็บ คือตะเข็บที่แข็งแรงในชีวิต ฉันเริ่มเก็บเงินวันละ50 บาท ง่ายๆเลยค่ะ ฉันซื้อกระปุกเล็กๆลายดอกไม้ วางไว้ข้างจักรเย็บผ้า ทุกครั้งที่ได้เงินจากงานเย็บ ฉันหยอด50 บาทลงไป วันแรกที่หยอด ฉันรู้สึกเหมือนเด็กที่เก็บเงินซื้อของเล่น มันสนุก มันเหมือนเก็บเศษได้เล็กๆทุกวัน สิ้นปีฉันนับเงินในกระปุก ได้เกือบ 18,000 บาท ฉันตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าเงินเล็กๆจะกลายเป็นก้อนใหญ่ได้ ฉันเอาเงินนั้นไปฝากบัญชีออมทรัพย์ และรู้สึกภูมิใจเหมือนเย็บชุดสวยสำเร็จ ฉันยังตั้งเป้าว่าปีหน้าจะเก็บให้ได้ 20,000 บาท และอาจเอาไปลงทุนเพิ่ม มันทำให้ฉันเห็นว่า การเก็บเงินไม่ใช่การอด แต่เป็นการเย็บความฝันให้เป็นจริง ลองนึกภาพตามฉันสิคะ คุณมีกระปุกเงินที่ค่อยๆเต็ม คุณเห็นอนาคตที่มั่นคงขึ้น คุณรู้สึกอุ่นใจแค่ไหน ถ้าคุณเคยคิดว่าเก็บเงินคือการอด หรือมีวิธีเก็บเงินแบบไหนที่ได้ผล เช่นเก็บวันละเท่าไหร่ หรือเก็บยังไงให้สนุก ลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะ ฉันอยากรู้ แล้วเราจะมาช่วยกันเก็บได้แห่งอนาคต คุณจะเริ่มเก็บวันละกี่บาท หรือมีเป้าเก็บเงินอะไรในใจ บอกฉันหน่อยค่ะ ข้อที่ 11 อยากได้ชีวิตคนรวยแต่คิดแบบคนธรรมดา ฉันเคยฝันอยากมีชีวิตหรู มีเงินใช้ไม่ขาดมือ สามารถนั่งจิบชาในสวนสวยๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน แต่ฉันทำแค่เย็บผ้า และหวังโชคจากลอตเตอรี่คำๆนะคะ ฉันคงซื้อลอตเตอรี่เยอะจนเย็บเป็นชุดได้
จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งฉันซื้อลอตเตอรี่10 ใบก่อนวันหวยออกใช้เงินไป800 บาทฉันนั่งลุ้นทั้งคืนฝันว่าจะถูกรางวัลใหญ่ซื้อบ้านใหม่หรือไปเที่ยวแต่ผลคือไม่ถูกสักใบฉันนั่งมองได้ที่วางเกลื่อนแล้วรู้สึกว่าฉันกำลังเย็บชุดที่ไม่มีวันเสร็จเงิน800 บาทนั้นถ้าเก็บไว้จะเป็นตะเข็บที่แข็งแรงกว่านี้ฉันพบว่าความรวยเริ่มจากความคิดไม่ใช่โชคฉันเริ่มเปลี่ยนมุมมองถามตัวเองว่าเงินนี้จะทำให้ฉันมีอิสรภาพได้ยังไงแทนที่จะหวังรวยทางลัดฉันเริ่มลงทุนเล็กๆฉันจำได้ว่าเอาเงิน 2,000 บาทไปซื้อกองทุนรวมที่เพื่อนช่างเย็บแนะนำตอนแรกกลัวมากกลัวเงินหายเหมือนผ้าที่ตัดผิดแต่ฉันบอกตัวเองว่าสิริมาลองเย็บตะเข็บนี้ดูฉันศึกษาข้อมูลจาก YouTube และหนังสือทุกเดือนฉันเพิ่มเงินลงทุนอีกนิดหน่อยและตอนนี้มันเริ่มงอกเงยฉันรู้สึกเหมือนเย็บชุดที่ค่อยๆสวยขึ้นฉันยังตั้งเป้าว่าจะลงทุนให้ได้เงินปันผลพอเลี้ยงตัวเองในวัยเกษียณมันทำให้ฉันเห็นว่าความรวยไม่ใช่แค่มีเงินแต่เป็นการคิดและวางแผนให้เงินทำงานคุณอยากเปลี่ยนความคิดอะไรเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเช่นอยากเลิกหวังโชคอยากวางแผนการเงินหรืออยากลองลงทุนลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันจะได้ช่วยเชียร์แล้วเราจะเย็บชีวิตให้รวยในแบบของเราคุณเคยหวังรวยทางลัดแบบไหนบ้างหรืออยากลองลงทุนอะไรเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะข้อที่12รู้ทุกอย่างแต่ไม่ลงมือฉันเคยเป็นช่างเย็บผ้าที่รู้ทฤษฎีการเงินเต็มสมองอ่านหนังสือดู YouTube ฟังพอดแคสต์รู้หมดว่าต้องเก็บเงินยังไงลงทุนแบบไหนฉันจำได้ว่าเคยจดโน้ตยาวเหยียดจากช่อง YouTube ที่สอนวิธีแบ่งเงิน50 30 20และวิธีเลือกกองทุนรวมฉันภูมิใจมากที่มีโน้ตเต็มสมุดแต่พอถึงเวลาทำจริงฉันกลับผัดวันประกันพรุ่งบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มหรือรอให้พร้อมก่อนมันเหมือนมีผ้าสวยเต็มตู้มีแพทเทิร์นพร้อมแต่ไม่เคยตัดเป็นชุดฉันนั่งมองจากเย็บผ้าแล้วรู้สึกว่าฉันกำลังเสียเวลาไปกับการรู้แต่ไม่ทำวันหนึ่งฉันนั่งมองผ้าที่กองอยู่แล้วบอกตัวเองว่าสิริมาถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะเริ่มวันไหนฉันตัดสินใจลงมือเล็กๆเปิดบัญชีลงทุนออนไลน์เริ่มจากแค่ 1,000 บาทวันแรกที่กดยืนยันฉันตื่นเต้นเหมือนเย็บชุดแรกในชีวิตใจเต้นแรงกลัวเงินหายแต่ก็รู้สึกว่าได้เริ่มแล้วฉันยังเริ่มเก็บเงินวันละ50 บาทในกระปุกและจดรายรับรายจ่ายทุกวันฉันจำได้ว่าสัปดาห์แรกที่จดบัญชีฉันเห็นว่าเงิน500 บาทหายไปกับของจุกจิกฉันเลยปรับลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นการลงมือทำให้ฉันรู้ว่าทุกตะเข็บเล็กๆนำไปสู่ชุดชีวิตที่สมบูรณ์ตอนนี้ฉันมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นและรู้สึกเหมือนเย็บชุดชีวิตใหม่ที่สวยงามฉันยังตั้งเป้าว่าจะเพิ่มเงินลงทุนทุก3 เดือนเพื่อให้เงินทำงานหนักแทนฉันคุณจะเริ่มลงมือทำอะไรเป็นอย่างแรกเช่นเปิดบัญชีลงทุนจดบัญชีตั้งเป้าเก็บเงินหรือลองอะไรใหม่ลองเล่าในคอมเมนต์นะคะฉันอยากให้เราเริ่มเย็บชุดชีวิตใหม่ไปด้วยกันคุณเคยผัดวันประกันพรุ่งเรื่องอะไรบ้างหรือเคยลงมือทำอะไรแล้วสำเร็จแชร์ให้ฉันฟังหน่อยค่ะถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคนเราได้เย็บตะเข็บทั้ง12 ข้อคิดไปด้วยกันจากช่างเย็บผ้าธรรมดาอย่างฉันสิริมาวัย63 ปีที่เคยกลัวการดูบัญชีกลัวเปลี่ยนแปลงและติดกับดักความคิดเดิม
ฉันเปลี่ยนมาเป็นคนที่กอดเงินเก็บได้แน่นๆและเย็บชุดชีวิตใหม่ที่แข็งแรงและสวยงามทุกตะเข็บที่เราเย็บไปตั้งแต่การเก็บเงินก่อนใช้หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นไปจนถึงการลงมือทำทันทีมันเหมือนการเย็บชุดที่ออกแบบมาเพื่อวัยเกษียณที่มั่นคงและมีความสุขฉันอยากให้คุณรู้สึกเหมือนฉันว่าชีวิตวัยเกษียณของเราสามารถเป็นชุดที่สวยงามได้ถ้าเรากล้าจับเข็มและเริ่มเย็บตั้งแต่วันนี้ฉันจำได้ว่าตอนเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดฉันนั่งมองจากเย็บผ้าตัวเก่าแล้วบอกตัวเองว่าสิริมาถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วจะเริ่มตอนไหนวันนั้นฉันหยอดเงิน50 บาทลงกระปุกและจดรายรับรายจ่ายครั้งแรกมันเหมือนตะเข็บเล็กๆที่นำไปสู่ชุดชีวิตที่สมบูรณ์วันนี้ฉันมีเงินเก็บมากกว่าที่เคยฝันและมีแผนลงทุนที่ค่อยๆงอกเงยมันไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นความมั่นใจว่าฉันจะมีวัยเกษียณที่ยิ้มได้กว้างๆฉันอยากให้คุณรู้สึกแบบเดียวกันว่าทุกคนสามารถเย็บอนาคตได้ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดไหนขอแค่ลงมือและเย็บด้วยใจลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณในวัยเกษียณนั่งอยู่ในบ้านที่เงียบสงบมีเงินเก็บให้อุ่นใจไปเที่ยวกับเพื่อนได้หรือแค่กินข้าวดีๆโดยไม่ต้องกังวลคุณรู้สึกมีความสุขแค่ไหน12 ข้อคิดนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นเข็มและได้ที่ฉันใช้จริงและอยากให้คุณลองใช้ด้วยถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องเล่าของฉันจุดไฟในใจคุณอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนี้แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าป้าสิริมาสุดยอดเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณพร้อมเย็บชุดชีวิตใหม่ไปด้วยกันถ้ามีข้อคิดไหนที่คุณชอบที่สุดหรือมีเป้าหมายวัยเกษียณแบบไหนลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันอยากอ่านเรื่องราวของคุณและช่วยกันออกแบบชีวิตให้สวยยิ่งขึ้นสุดท้ายนี้ถ้าคุณอยากสนับสนุนให้ป้าสิริมาเล่าเรื่องดีๆต่ออย่าลืมกดลิงก์บายมีอะคอฟฟี่ด้านล่างคลิปนะคะเงินทุกบาทจะช่วยให้ฉันมีแรงเย็บเรื่องราวมาแบ่งปันขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณที่มาเย็บชุดชีวิตใหม่ไปกับฉันสิริมาจะรอเจอทุกคนในคลิปหน้านะคะอย่าลืมว่าทุกตะเข็บเล็กๆวันนี้จะนำคุณไปสู่วัยเกษียณที่ยิ่งใหญ่แล้วเจอกันค่ะ